สวัสดีครับวันนี้ก็24ตุลานะครับวันที่หลังจากวันที่23ตุลานั่นเองนะเราคุยกันเรื่องของ Midlife Crisis มา2วันแล้ววันนี้เราจะลองเปลี่ยนดูนะครับเป็น Quarter Life Crisis คำนี้ในบางคนอาจจะไม่เคยได้ยินนะฮะแต่ว่ามันมีมานานมากแล้วที่อเมริกาเราก็พูดถึงกันค่อนข้างที่จะเยอะโดยเฉพาะที่อเมริกาซึ่ง Quarter Life Crisis เนี่ยมันมีความหมายว่าในอายุประมาณ20ถึงประมาณ30แถวเนี้ยมันจะมีปัญหาบางอย่างที่เกิดขึ้นเป็นปัญหาที่ค่อนข้างเฉพาะเจาะจงเลยทีเดียวแต่ที่อเมริกาเนี่ยอาจจะเร็วกว่านั้นอาจจะย้อนไปถึงประมาณอายุ15-16เลยด้วยซ้ำไปเพราะว่าอายุขนาดนี้ในช่วงวัยเนี้ยที่อเมริกาจะเป็นวัยที่ออกไปจากพ่อแม่แล้วจะไม่ได้อยู่ในบ้านหลายคนก็จะไปหางานทำเป็นของตัวเองเวลาที่อยากจะได้ของต่างๆหรือบางคนไปเรียนเนี่ยจะต้องมีการไปทำงานเองส่งตัวเองเรียนนะครับแล้วมันก็จะมีเงินกู้ที่จะติดตัวมานะฮะที่เราต้องไปกู้เพื่อการเรียนเพราะว่าที่อเมริกาการเรียนมันแพงนะฮะแล้วถ้าเกิดว่าครอบครัวไหนเขาไม่ได้ซัปพอร์ตไม่ได้จ่ายเงินให้เนี่ยเราก็ต้องไปหาเงินมาเรียนเองนะฮะพวกนี้ก็จะมีเงินกู้ติดตัวไปเป็น student loan ซึ่งก็ต้องหาทางไปใช้เอาในอนาคตว่าจะใช้มันยังไงดีนะฮะเพราะว่ามันก็แพงมันเยอะเหมือนกันนะฮะเนี่ยก็จะเป็นช่วงวัยนี้นะ จะมีความแตกต่างอย่างหนึ่งกับ Midlife Crisis ซึ่ง Midlife Crisis เนี่ยจะเป็นวัยที่เรามองเห็นถึงเรื่องของความตายอายุที่เพิ่มขึ้นและเราก็ไม่แน่ใจว่าเราจะอยู่เนี่ยมันมีความหมายอะไรนะฮะชีวิตเราตอนนี้ทำไมมันยังไม่ถึงเป้าหมายไอ้พวกนี้คือเป็นช่วง Midlife Crisis แต่ถ้าเป็น Quarter Life Crisis ซึ่งก็เด็กลงมาหน่อยนะจะเป็นช่วงที่เราค้นหาตัวเองว่าเราอยากจะเป็นตัวเองนี่คือเราจะให้นิยามตัวเองว่ายังไงนะฮะ definition ของตัวเอง identity นะครับหรือแบบเรามีความโดดเด่นทางไหนนะดังนั้นมันจะเกี่ยวข้องกับการเลือกเส้นทางว่าเราจะเดินไปยังไงในอนาคตเราจะรู้ได้ยังไงว่าสิ่งที่เราอ่าอยากจะเรียนหรือเราอยากจะวางอนาคตมันเป็นสิ่งที่เราชอบจริงๆเป็นสิ่งที่ถูกนะหรือบางทีบางคนก็ถามคงจะเจอกันบ่อยๆนะครับว่าเนี่ยเราเรียนมาจนบางทีอยู่ม5แล้วยังไม่รู้จะเอนเข้าคณะอะไรเลย ยังไม่แน่ใจเราชอบอะไรกันแน่นะหรือบางคนเรียนเข้ามหาวิทยาลัยไปแล้วมันถูกหรือเปล่าเนี่ยเราเรียนหมอมาเนี่ยเรียนมาครึ่งทางแล้วไม่แน่ใจว่ามันใช่หรือเปล่าไม่รู้ว่าจบไปแล้วมันจะดีไม่ดีนะครับเราอย่างงี้เราซิ่วไปเรียนใหม่ดีไหมนะครับเราจะทำยังไงให้เรารู้ว่าตกลงแล้วเราชอบอะไรกันแน่นะครับมันมีวิธีไหมนะครับพวกเนี้ยนะครับเดี๋ยวจะลองเล่าให้ฟังนะผมคิดว่าหลายคนในที่นี้น่ะน่าจะเลยวัยนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เลยมาไกลแล้วด้วยบางคนก็มีลูกไปแล้วบางคนก็โน่นอายุ60แล้วนะครับก็อาจจะรู้สึกว่ามันไม่ได้มีความสำคัญอะไรนะไอ้การที่เรามานั่งดูคนพวกนี้นะครับขอบคุณพี่แอ๋วนะครับที่สนับสนุนมานะเอาลูกโป่งไปถือก่อนพี่แอ๋วเนี่ยคงเลยไปพอสมควรแล้วนะครับขอบคุณ Wonder Wishy นะครับส่ง Paper Crane มาอ่าจริงๆเนี่ยนะผมว่ามันสำคัญเพราะว่าถ้าคุณไม่รู้นะครับว่าไอ้ของพวกนี้มันมีความสำคัญยังไงก็จะไม่เข้าใจเด็กรุ่นใหม่โดยเฉพาะ Gen Z ซึ่งแบบเดี๋ยวนี้แนวคิดของเขาไม่เหมือนกับเราเลยนะครับก็เป็นคนที่อยู่ในช่วงยุคเอไอใช่ไหมอยู่ในช่วงยุคที่มันอยากจะได้คำตอบอะไรมันก็ได้เดี๋ยวนั้นนะครับมันจะไม่มีความอ่าอดทนหรือสมาธิก็จะดูเหมือนสั้นถ้าเกิดว่าไม่ได้คำตอบทันทีไม่ได้เห็นผลลัพธ์ทันใดนั้นเลยนะครับมันก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยทางนี้ไม่ใช่ทางของเราแล้วลองเปลี่ยนทางดีกว่านะ ซึ่งการที่เรารู้ว่าอุปนิสัยแล้วก็วิธีในการดำเนินชีวิตของเขานี่มันแตกต่างจากรุ่นเรานะแล้วเรารู้แล้วเราจำได้ว่าปัญหาของเขาในช่วงนั้นคืออะไรเนี่ยมันทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างผู้ใหญ่กับเด็กเนี่ยมันจะดีขึ้นไม่รู้คุณยังจำได้อยู่หรือเปล่าตอนเด็กๆเนี่ยเราเคยคิดว่าเราอยากโตเป็นผู้ใหญ่อะเราจะได้ไม่ต้องมานั่งทำตามไอ้พวกแก่พวกเนี้ยน่ารำคาญเหลือเกินนะหรือบางทีเราอาจจะคิดว่าผู้ใหญ่เนี่ยไม่มีทางเข้าใจเรานะ ไม่รู้จะถามมันทำไมอะคือถามมันก็ไม่เข้าใจอะมันผู้ใหญ่ไม่เข้าใจเด็กอย่างเงี้ยนะส่วนผู้ใหญ่ก็จะมีคำตอบประโยคคลาสสิกอันหนึ่งเลยเฮ้ยแต่ฉันน่ะก็เคยผ่านวัยรุ่นพวกแกมาก่อนนะทำไมฉันจะไม่เข้าใจเออไอ้คำตอบแบบนี้เนี่ยมันกวนตีนของแท้เลยคือทำไมฉันจะไม่เข้าใจคือแน่นอนว่าปากน่ะพูดว่าเข้าใจแต่การกระทำอะมันไม่เข้าใจเลยมันเลยทำให้เด็กอะไม่สนใจนะครับเออนะครับ
สมัยผมเรียนเนี่ยก็ประจำอะพ่อแม่บางทีก็บอกว่าเนี่ยเคยผ่านช่วงวัยรุ่นมาก่อนอะรู้ดีนะครับครูเหมือนกันครูก็จะบอกว่าครูอะเคยผ่านวัยแบบพวกเธอมาเลยนี่ประมาณนี้เลยนะพอบอกอย่างงี้ปุ๊บเนี่ยนะครับเด็กนักเรียนมันก็มองหน้ากันแล้วผ่านมาใช่ไหมแต่ไอ้สิ่งที่พูดมาเนี่ยไม่เหมือนผ่านมาสักนิดเดียวเลยพูดเหมือนรู้นะแต่ไม่รู้เนี่ยแสดงว่าเราเนี่ยมันอาจจะไม่เข้าใจจริงๆแล้วก็หลงลืมจริงๆว่าสมัยที่มันเป็นเด็กเนี่ยมันรู้สึกแบบไหนแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเวลาพูดเนี่ยมันพูดแบบไหนเด็กเขาถึงจะอยากจะฟังนะเนี่ยเดี๋ยววันนี้ก็จะเล่าให้ฟังในเรื่องพวกนี้ในมุมมองของผมนะต้องบอกไว้ก่อนผมไม่ใช่นักจิตวิทยาแล้วก็ไม่ใช่จิตแพทย์แต่อย่างใดนะครับแต่ผมจะย้อนเวลาไปให้เพราะว่าผมเนี่ย อย่างน้อยๆอะมันยังมีความรู้สึกในช่วงเวลานั้นเก็บอยู่แล้วก็รู้ถ้าเรามองกลับไปเนี่ยอะไรที่มันดูเป็นปัญหาสำหรับเราในวัยนั้นก็จะเอามาเล่าให้คนฟังส่วนถ้าเกิดคนไหนที่มีลูกที่อยู่ในวัยอายุประมาณ20กว่าอย่างเงี้ยนะครับพ่อแม่น่าจะมายุค50แถวๆเนี้ยนะ40-50หรือบางคนอายุ60นะก็จะได้รู้ว่าลูกตัวเองเนี่ยเราจะเขามีปัญหายังไงเราควรจะคุยกับเขายังไงนะขอบคุณคุณบุญญานะครับที่สนับสนุนมานะเอาลูกโป่งไปถือเล่นก่อนนะ คุณเหมยลี่ก็ส่ง Heart Me มาให้นะครับขอบคุณครับคุณ RT List ได้ Heart Me มาเช่นกันนะฮะ Crisis ทุกช่วงชีวิตแน่นอนนะฮะเพราะว่าช่วงวัยอายุเยอะเนี่ยเราพูดไปแล้วด้วยเหมือนกันไม่ใช่เรายังไม่พูดนะ Midlife Crisis เราพูดไปแล้วช่วงวัยอายุเยอะผมก็เคยทำไลฟ์เรื่องนี้ไปแล้วว่าคนอายุเยอะแล้วมันจะเจอปัญหาอะไรนะฮะอืมถ้าอายุน้อยมันก็มีปัญหาของเขาเช่นกันนะครับ บางคนเนี่ยต้องเป็นผู้ใหญ่ตั้งแต่เด็กเลยนะเพราะว่าบางคนเขาต้องหารายได้ให้ครอบครัวตั้งแต่เด็กก็มีบางคนเนี่ยอายุแค่ประมาณ10กว่าขวบนะพ่อแม่ป่วยติดเตียงลูกก็เป็นคนที่ต้องหาเลี้ยงครอบครัวตั้งแต่เล็กนะครับเราก็จะเห็นตามข่าวอยู่เรื่อยๆไอ้คนพวกนี้ก็โตมาได้ยังไงนี่อันนี้คือเก่งนะครับเก่งของแท้เลยว่าเขาสามารถที่จะอยู่รอดมาได้นะครับอืม เนี่ยพวกคุณลองพิมพ์มาก็ได้ว่าเอ๊ะเราเคยเจอปัญหาอะไรในช่วงนั้นหรือเปล่านะครับช่วงอายุ20กว่าเนี่ยเพราะว่านอกเหนือจากเรื่องของ career path หรือเส้นทางชีวิตว่าเราจะไปเลือกการทำงานแบบไหนเนี่ยมันยังมีเรื่องของความสัมพันธ์ในช่วงนี้เนี่ยเยอะแน่นอนนะครับ relationships ยิ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยยิ่งแล้วใหญ่นะเพราะว่าเด็กแต่ละคนก็อยากจะมันเป็นวัยที่แบบถ้าตามกฎเกณฑ์ธรรมชาติเป็นวัยที่ต้องสร้างครอบครัวแล้ว สร้างครอบครัวมันจะมาถึงเรื่องของความมั่นคงว่าเอ๊ะเราจะทำงานด้านไหนถึงจะมีความมั่นคงเราจะตั้งเข็มทิศตั้งเป้ายังไงถึงจะมั่นคงไอ้ทางที่2ก็คือเราจะต้องเจอใครเราถึงจะมั่นคงนะครับมันจะต่างจากวัยรุ่นปกติแล้ววัยรุ่นปกติเนี่ยคือเราต้องการให้เพื่อนยอมรับแต่ไอ้วัยเนี้ยมันเลยนั้นแล้วมันไม่ได้สนใจเพื่อนที่เพื่อนต้องยอมรับขนาดนั้นแล้วมันต้องมาสนใจว่ามันจะสร้างครอบครัวมันยังไงนะสร้างทางของตัวเองยังไงนะไม่ใช่ทางสร้าง ไม่ได้สร้างให้ทางของตัวเองมันไปให้คนอื่นเขายอมรับแต่เนี่ยสร้างทางที่ตัวเองแผ้วถ่างเองเพราะถ้าเกิดว่าเราทำได้สำเร็จเนี่ยเราหันกลับมามองเราจะรู้สึกว่าเรามีความภูมิใจอย่างยิ่งว่าไอ้ที่เราทำมามันถูกต้องนะครับอืมคุณ Wolf ยาที่คุณกินเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าหมอเขาแนะนำแปลว่าได้ครับถ้าเกิดหมอเขาไม่แนะนำให้คุณไปหามาทานเองแปลว่าไม่ได้ครับนะตอบง่ายๆเลยยาทุกชนิดเนี่ยถ้าหมอเป็นคนสั่งถือว่าได้เสมอถ้าคุณกังวลให้กลับไปถามหมอนะอือฮึ เด็กต้องมีสกิลอะไรบ้าง อันเนี้ยน่าจะต้องถามคุณเพียวมากกว่านะครับคุณเพียวเนี่ยชอบมีคำถามอะไรที่แบบเอ่อมันน่าจะต้องเป็นคำถามที่ต้องคิดเองก่อนที่จะตอบแล้วผมก็รู้ว่าคุณเพียวอะรู้อยู่แล้วแหละแต่มันชอบแบบกั๊กอะไม่ยอมตอบนะน่าจะต้องตอบมาก่อนนะครับอืมคนไหนที่รู้เนี่ยเราต้องบอกต้องแชร์กันนะเพราะบางทีคนในไลฟ์เนี่ยเขาก็อยากจะได้ความรู้มุมมองที่คนอื่นเขามองกันบ้างนะครับอืม เป็นคน Gen Z ปรับตัวเข้าองค์กรไม่ได้ทำให้เป็นซึมเศร้าเลยอืม Gen Z เนี่ยปรับตัวยากนะเพราะว่าเราโตมาในสังคมอีกแบบหนึ่งในช่วงยุคโควิดอย่างเงี้ยนะครับเราก็ไม่ได้ไปโรงเรียนเราก็เรียนออนไลน์เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีคุณแอบหลับอยู่ก็ได้นะเดี๋ยวนี้มันมีฟิลเตอร์ที่แบบทำหน้าตื่นอยู่ตลอดเวลาอือฮึครับอะไรเงี้ยทำหน้าเหมือนพยักหน้าพยักเหมือนจดอะไรอยู่บางคนแบบก็เก่งก็ทำเป็นวิดีโอ loop ไปแล้วก็ไปเปิดมันนะครับมันมีหลากหลายวิธีนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ทีนี้เวลาที่เราคุยกับผู้ใหญ่อะมันก็จะเหมือนกับคนไม่มีมารยาท
เพราะว่าเราไม่เคยต้องมีมารยาทกับคอมพิวเตอร์ใช่ไหมงั้นคุณลองดูเนี่ยเวลาคุณเซิร์ชอะไรในกูเกิลสักอย่างคุณพิมพ์อะไรเข้าไปอะสมมุติว่าคุณจะหาหัวข้ออันเนี้ย Quarter Life Crisis นะครับคุณอาจจะพิมพ์ว่า Quarter Life Crisis คืออะไรใช่ไหม อาหรือว่าบางทีเราอาจจะแบบข่าวเรื่องแชร์อะไรเงี้ยแชร์แครอทมันเป็นยังไงอย่างเงี้ยแชร์แครอทเป็นยังไงอัปเดตแชร์แครอทแล้วเวลาเนี่ยการใช้ภาษาในคอมพิวเตอร์คุณใช้แค่เนี้ยถูกต้องไหมแต่เวลาคุณเอาเนี่ยไปใช้กับคนจริงมันใช้ไม่ได้นะอย่างสมมุติว่าคุณเจอคนที่คุณไม่รู้จักมาก่อนไม่เคยสนิทสนมแล้วคุณไปเห็นหน้าเขาเนี่ยคุณเดินเข้าไปหาเขาเฮ้ยเอ่อ Quarter Life Crisis คืออะไร เอ๊ะคนฟังมันแบบเฮ้ยไม่รู้จักกันมาพูดอย่างงี้ได้ยังไงนะครับใช่ไหมแล้วความสามารถในการสื่อสารอะมันหายไปแล้วพวกเนี้ยเป็นวัยที่ต้องการ instant gratitude ดังนั้นจะไม่มีความอดทนแต่อย่างใดเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับแล้วเราเข้าไปทำงานยิ่งถ้าเกิดเจอ Gen แบบ Baby Boomer อะตัวตัวร้ายเลยเพราะว่าคนพวกนี้เขาจะบอกว่าเฮ้ยคุณต้องอดทนต้องทำงานนะส่วนไอ้ Gen Z นี่ก็ไม่ได้ฉันทำแค่เนี้ยเสร็จแล้วนี่ไปแล้วกลับบ้านนะครับ เราต้องดูที่ผลงานผลงานดีก็ไปแต่คุณรู้ไหมว่าเด็กรุ่นนี้เนี่ยหลายครั้งแล้วมันมีปัญหาเพราะว่ามันใช้เอไอทำงานแล้วพอใช้เอไอทำงานมันดูเหมือนคล่องเร็วแต่มันไม่เข้าใจเลยทั้งอันมันขาดอย่างหนึ่งคือ human touch คุณทำเอไอมากๆเนี่ยนะครับมันจะกลายเป็น computerized touch มันจะไม่ขาด human touch ไปทันทีงั้นถามว่าทำไมผมไม่เคยกลัวว่าหมออะจะโดนแทนที่ด้วยเอไอก็เพราะว่าเวลาคุณไปหาหมอคุณอยากจะเจอหุ่นยนต์ที่แบบมันทำทุกอย่างได้เหมือนหมอนะครับ คือไม่ใช่เพียงแค่คำพูดคำจาแต่ท่าทางการแสดงออกสั่งสีหน้าความรู้สึกคุณยังอยากได้แบบ human อยู่เหมือนเดิมคุณไม่ได้อยากได้หุ่นยนต์นะครับเขาเก่งกว่าจริงแต่ว่าหมอก็จะมีอะไรที่มันแตกต่างไปจากแบบนั้นเหมือนกันคน Gen Z เนี่ยจะต้องเรียนรู้ในสิ่งนี้ให้มากนะครับความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลตัวคนเองเนี่ยอยากได้ให้อีกคนหนึ่งเขามาคุยกับคุณยังไงเนี่ยนะครับคุณก็ต้องทำกับเขาอย่างนั้นเช่นกันนะครับจะไปห้วนๆ ไม่อดทนไม่มีหางเสียงทำแบบนี้ต้องได้แบบนี้ทันทีนะครับเอาเหตุผลเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางมันก็อาจจะทำให้อยู่ในสังคมลำบากนะครับอืมมีงานแสงสีเสียงอะไรสักอย่างตรงสามแยกอ่าเราไปตรงสี่แยกก็ได้ครับถ้าสามแยกมันมีปัญหาอย่าไปยุ่งแถวนั้นนะครับคุณแพรรี่บอกว่า please talk about how to engage them in conversation to include information or experience I have been through ถ้าเกิดว่าเราจะเล่าเรื่องประสบการณ์ตัวเองอะเราต้องถามประสบการณ์ของคู่สนทนาก่อนนะครับก่อนที่เราจะเป็นผู้พูดแล้วคนอื่นเขาอยากจะฟังเนี่ยเราต้องเป็นคนฟังเสียก่อนเพราะว่าเวลาที่เราพูดเนี่ยนะครับมันเหมือนเอาตัวเองอะมาพรีเซนต์ให้คนอื่นเขาฟังถ้าเขาไม่อยากจะฟังตั้งแต่แรกเนี่ยเขาก็จะรำคาญเรานะครับเราสักแต่จะพูดดังนั้นคุณจะเป็นผู้พูดที่ดีคุณต้องเป็นผู้ฟังที่ดีด้วยสลับกันไปสลับกันมาบางทีเนี่ยคุณจะสังเกตว่าเวลามีคนมาถามเรื่องคุณ คุณจะรู้สึกแบบบางครั้งนะดีว่ะเขามีความเป็นห่วงเราเขามีความเห็นค่าของเรานะดังนั้นถ้าเราตอบเขาไปเนี่ยมันก็จะเต็มใจตอบนะหรือเขาพูดอะไรมาเราก็จะเต็มใจฟังเพราะเราคิดว่าไอ้คนเนี้ยมันสนใจเรางั้นคุณต้องใช้เทคนิคอันนี้เหมือนกันนะถ้าอยากให้เขาถามเรื่องประสบการณ์อะไรที่เราผ่านมาทั้งหมดเนี่ยเราต้องถามเขาก่อนในบางทีคุณเป็นยังไงบ้างรู้สึกว่าอย่างงั้นอย่างงี้คืออย่างเหมือนเวลาผมเข้าไปสัมภาษณ์ในห้อง ซึ่งแตกต่างจากเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวนี้สัมภาษณ์ผ่าน Zoom ใช่ไหมถ้าสมัยก่อนเวลาสัมภาษณ์ในห้องผมก็จะดูเลยว่าในห้องเนี่ยเปิดเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราเจออะไรก่อนเราสามารถหยิบมาเป็นเป้าของการสนทนาได้นะครับเช่นเราเห็นประกาศนียบัตรเต็มบ้านเต็มห้องไปหมดเลยผมก็เข้าไปถามแล้วบอกว่าโอ้อันนี้คุณเยี่ยมยอดมากเลยนะเห็นในห้องนี่มีประกาศนียบัตรหลายอันนะครับผมรู้สึกเออเรียนหมอนี่มันก็หนักขนาดนี้แล้วคุณยังไปจบมาได้ตั้งหลายอันนี่แสดงว่า คุณต้องไม่ธรรมดาแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางทีการยอเขาสักนิดหนึ่งเนี่ยทำให้เขารู้สึกการ์ดที่เขามีกับเราเนี่ยมันลดลงนะครับเขาจะได้คุยกับเราได้ง่ายขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับอืมขอบคุณ Baby Ghost จากคุณสิริอรดานะครับ20เรียนจบก็ทำงานเลยนะจากใจคนเป็นลูกตอนนี้อายุ29แล้วพ่อแม่ยังไม่เข้าใจเราเลยอาแน่นอนนะครับคือต้องบอกว่าการที่จะให้พ่อแม่เข้าใจได้เนี่ย
มันก็ไม่ง่ายส่วนเราต้องทำให้พ่อแม่เข้าใจหรือเปล่าเนี่ยคือคำถามเพราะบางทีคุณไม่ต้องทำให้พ่อแม่เข้าใจก็ได้เพราะทำยังไงเขาก็ไม่เข้าใจอยู่ดีนะครับถ้าเราจะพยายามดั้นด้นทำให้เขาเข้าใจเราให้ได้เนี่ยมันก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับผมต้องบอกไว้อย่างงี้ก่อนว่าเวลาที่เราทำให้คนอื่นเข้าใจเนี่ยบางทีเราก็ต้องเข้าใจเขาบ้างนะครับเราต้องต่างคนต่างเข้าหาซึ่งกันและกันถ้าเกิดว่าเราจะพยายามทำให้เขาเข้าใจฝ่ายเดียวมันทำไม่ได้ส่วนเขาถ้าพยายามจะให้เราเข้าใจเขาให้ได้100%มันก็ไม่ได้นะครับมันไม่มีทางที่เราจะเข้าใจกันได้แบบเป๊ะๆตลอดเวลาทุกเรื่องนะครับเราก็ทำเท่าที่เราพอจะทำได้แล้วกัน การที่คุณจะเข้าใจคนอายุเยอะได้เนี่ยนะครับคุณจะต้องคิดแบบเขาอาเมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะที่คุณอยากจะเข้าใจว่าอีกฝ่ายคิดอะไรต้องคิดแบบเขาหรือถ้าคุณอยากจะรู้ว่าอาจารย์จะออกข้อสอบอะไรก็ต้องคิดแบบอาจารย์นี่นะครับวิธีขี้โกงของผมนะคือถ้าเราคือเขาสอนมาตั้งนานแล้วเอาใจเขามาใส่ใจเราแต่คำเนี้ยมันลึกมากนะมันไม่ได้แปลว่าถ้าเราเป็นเขาแล้วเราทำแบบนี้หรือเราโดนทำแบบนี้เราจะรู้สึกอย่างไร อันเนี้ยคือในสมัยก่อนนะเอาใจเขามาใส่ใจเราสิถ้าเกิดว่าเราไปเราไปแซงคิวเขาเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเป็นเขาแล้วเราโดนแซงคิวจะรู้สึกยังไงไอ้เนี่ยคือการตีความแบบเด็กน้อยเป็นพวกที่ไม่มีประสบการณ์เป็นพวกที่แบบพูดตามๆกันมาคือไร้สาระรู้แค่นั้นก็แล้วไงอะมันไม่ได้มีประโยชน์ขนาดนั้นแต่คุณลองคิดดูถ้าคุณเป็นเขาเนี่ยนะครับแล้วคุณรู้สึกเหมือนเขาจริงๆอะมันไม่ใช่แค่ความรู้สึกนะ มันหมายถึงความคิดการกระทำและทุกอย่างคุณรู้หมดทุกอย่างมันเจ๋งขนาดนั้นผมก็ใช้วิธีนี้ในการที่บอกว่าถ้าตอนที่สมัยเรายังไม่เป็นอาจารย์แล้วเราอยากจะทำข้อสอบให้ได้ดีๆเราต้องคิดเหมือนว่าเราเป็นอาจารย์จะออกข้อสอบยังไงดีให้เด็กมันทำไม่ได้เอ๊แล้วตรงไหนนะของเนื้อหาที่เราคิดว่าถ้าเราเป็นอาจารย์อะมันน่าจะสำคัญ หรือพฤติกรรมอะไรในเด็กที่เราจะต้องประเมินว่าไอ้เนี่ยมันเหมาะสมอันนี้ไม่เหมาะสมแล้วถ้าเราเป็นผู้ใหญ่ที่แบบมีประสบการณ์มามากๆเราผ่านวัยนี้มาแล้วเนี่ยถ้าเราเป็นเขาเนี่ยเราจะมองเด็กพวกนี้ยังไงดีมองตรงไหนของเด็กเพราะมันมองทุกตรงของเด็กมันคงไม่ได้มันคงต้องเลือกไอ้ที่มันสำคัญจริงๆในการมาตัดสินเด็กคนนั้นใช่ไหมหรือถ้าเราเป็นอาจารย์แพทย์มันไม่ได้อยู่กับนักเรียนแพทย์คนนี้ตลอดชีวิตนี่หว่ามันไม่ได้มานั่งเลกเชอร์อยู่ตรงนั้นน่ะเป็นเพื่อนเขาเราก็ไม่รู้ว่าอยู่ในห้องมันขี้เกียจหรือว่ามันอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าบางทีตรงไหนของเราที่สอนน่าเบื่ออย่างเงี้ยเด็กนักเรียนแพทย์มันก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยแล้วยังไงต่อใช่ไหมอาจารย์ก็จะแบบก็ต้องมีความเข้าใจในส่วนนี้นะครับไม่ใช่บอกเขาว่าเฮ้ยปากเราบอกว่าเข้าใจจริงๆไม่รู้เรื่องเลยนะอืมนั่นแหละก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวนี้ทีนี้เรามาลองดูเข้าเรื่องกันเพราะว่าเรื่องนี้ผมบอกเลยว่ามันน่ะไม่ค่อยมีใครไม่ค่อยน่าจะวันเนี้ยไม่น่ามีคำถามเรื่องพวกนี้เท่าไรเหตุผลนะคือพวกคุณน่ะอายุเกินไปแล้วเวลาคนอายุเกินไปแล้วอะจะเริ่มไม่สนใจเรื่องคนอื่นคนอื่นในที่นี้ก็คือตัวเองที่ผ่านวัยนี้มาแล้วและนี่คือจุดอ่อนของพวกคนแก่ของพวกคนที่เลยวัยมาแล้วมันไม่สนใจเด็ก คนที่อยู่ในช่วงวัยเปลี่ยนผ่านเนี่ยอายุ20เนี่ยคุณสังเกตไหมคุณพูดอะไรเรื่องพวกเนี้ยผู้ใหญ่ไม่สนใจนี่ก็เหมือนกันผมจะยกตัวอย่างไลฟ์นี้ให้ดูเลยผมกล้าบอกคุณได้เลยว่าวันเนี้ยจะไม่ค่อยมีผู้ใหญ่ถามเรื่องพวกนี้เขาจะฟังอย่างเดียวหรือบางทีเข้ามาฟังแป๊บเดียวมันไม่ตรงกับตัวเองแล้วออกไปด้วยซ้ำไปผมจะทำนายไว้เลยว่าวันเนี้ยคนฟังไม่เยอะดังนั้นถ้าเกิดคุณเป็นช่วงวัยเปลี่ยนผ่านนะมันเป็นช่วงเวลาทองของคุณแหละที่คุณจะได้ถามผมตรงๆวันนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วเราจะเลือกชีวิตแบบนี้ได้ยังไง นะครับเพราะว่าวันเนี้ยคนไม่ค่อยถามนะผมเดาทางไว้แล้วมันแล้วผมเดาเรื่องของพวกเนี้ยไม่ค่อยพลาดเท่าไรนะครับคือผมจะเป็นคนโชคดีอย่างหนึ่งนอกเหนือจากการที่แบบเราพอมีความสามารถอะไรบางอย่างแล้วความสามารถที่โดดเด่นอันหนึ่งของผมเลยนะคือความสามารถในการเดาไม่ว่าจะเป็นเดาใจเดาทางหรืออะไรเงี้ยมันมักจะมั่วถูกอะผมอะอย่างข้อสอบอย่างเงี้ยผมก็มักจะเดาทางออกว่าอาจารย์เนี่ยจะออกประมาณไหน หนังสือที่ผมอ่านเนี่ยผมก็อ่านไม่จบแต่ผมจะรู้ว่าอ่านแค่เนี้ยไอ้สิ่งที่ออกสอบอะเราทำได้คะแนนดีแน่ๆเลยนะครับส่วนไอ้ข้อที่เราไม่ได้อ่านเนี่ยเข้าไปมันก็ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยออกข้อสอบแบบนั้นแต่ต่อให้มันออกมาผมก็มักจะมั่วแล้วมันถูกนี่คือความสามารถส่วนตัวซึ่งผมไม่รู้จะสอนพวกคุณยังไงเหมือนกันนะแต่ว่ามันเอามาใช้ในชีวิตจริงแบบนี้แหละเอามาใช้เดาใจคนอื่นเขาว่าเอ๊ะเขาจะรู้สึกยังไงเวลาที่เขาตอบเรามาหรือว่าไลฟ์อย่างเงี้ยนะครับอืมนะฮะ อันเดี๋ยวผมขอตอบคำถามบางอันที่มีในนี้แล้วเดี๋ยวจะเข้าเรื่อง
จริงๆเลยว่าอะไรยังไงนะครับเด็กที่จบใหม่เริ่มก้าวเข้าสู่ความรู้สึกจะเป็นผู้ใหญ่เมื่อเริ่มทำงานอยากให้คนทำงานนานๆแล้วเอ็นดูเด็กจบใหม่ว่ารู้สึกยังไงเอ็นดูเฉพาะเด็กที่เอ็นดูใครกลางก็เจอ Devil ได้ก็เป็นแบบนั้นนะครับแต่แน่นอนเราอยากให้เขามาเอ็นดูเรามันไม่ได้เพราะว่าคนที่เขาทำงานแล้วเนี่ยนะเขาก็มีเป้าหมายเขามีความยุ่งของงานของเขาอยู่แล้วทำไมเขาจะต้องมีเหตุผลอะไรมาเอ็นดูเรานะครับเราไปสมัครงานกับเขาปัญหามันอยู่ที่เราไม่ใช่เขาดังนั้นถ้าเกิดคุณเป็นเด็กจบใหม่นะครับเข้าไปสมัครงานสิ่งที่คุณต้องทำเลยก็คือคุณต้องโชว์ความสามารถของคุณให้เป็นที่ประจักษ์นะครับ คุณต้องทำตัวให้เก่งให้ดีให้น่าสนใจให้น่ารักนะครับถ้าคุณไม่ทำดังนี้แล้วเนี่ยไม่มีทางที่คุณจะอยู่ในสังคมแบบนั้นได้เพราะว่าคุณต้องรู้ว่าทุกๆคนน่ะยุ่งหมดเลยยุ่งตลอดเวลางานก็หนักอะไรอย่างเงี้ยความเครียดก็เยอะแล้วคุณเนี่ยถูกโยนเข้าไปอยู่ในกองแบบเนี้ยนะครับแล้วถ้าเกิดเป็นเด็กจบใหม่เขาก็ต้องมาคอยสอนงานคุณมันมีไม่กี่คนหรอกครับที่เข้าใจคำว่าเด็กใหม่จบใหม่จริงๆว่าสมัยก่อนตัวเองก็เคยเป็นแบบนั้น แล้วมันไม่ค่อยมีคนที่เข้าใจจริงๆหรอกว่าถ้าสอนเด็กใหม่และให้เด็กใหม่มันเก่งขึ้นมาจริงๆนะงานของเขาจะดีขึ้นนะครับถ้าคุณเจอคนคนนั้นน่ะโชคดีของคุณแล้วครับแต่ผมบอกเลยว่าส่วนใหญ่คุณจะไม่เจอเขาจะเข้าใจว่าคุณเนี่ยโตเป็นผู้ใหญ่แล้วดังนั้นต้องรับความเครียดได้คุณต้องรับมือกับงานใหม่ๆได้นะครับทั้งที่ตัวเขาเองก็ทำไม่ได้นะคุณเนี่ยจะต้องมีความสามารถตรงนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยนะดังนั้นอันเนี้ยต้องโยนให้เด็กจบใหม่จริงๆ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นบังเอิญเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีเด็กรุ่นใหม่อยู่ในชีวิตของคุณเนี่ยคุณดีแล้วอย่างน้อยคุณก็ได้การเตือนสติจากผมที่บอกว่าเฮ้ยคุณต้องเข้าใจเขาหน่อยนะเราเนี่ยโตมาในสังคมที่ไม่เหมือนกันนะครับคนอายุเยอะเนี่ยก็จะโตมาในสังคมที่ต้องอดทนต้องทำเยอะมันถึงจะได้ผลแต่คนที่สังคมยุค Gen Z เนี่ยมันไม่ต้องทำเยอะมันทำแป๊บเดียวได้ผลทันทีเลยอะนะครับมันต้องไม่มีความอดทนนะฮะ แล้วผลที่ได้มาเนี่ยเนื่องจากไม่มีประสบการณ์ไงแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าถูกอะดังนั้นไอ้คนรุ่นใหม่คุณต้องระวังนะไอ้สิ่งที่คุณทำมาเนี่ยบางทีไม่ถูกนะครับอย่างผมเคยเอานักเรียนที่มันทำข้อสอบหรือทำการบ้านหรืออะไรพวกนี้ด้วยเอไอมาดูแล้วมันไม่ใช่อะเราอ่านดูเราก็รู้อะมันไม่ใช่แล้วนะครับหรือถ้าเราให้เด็กคนนั้นพูดสักประโยคหนึ่งให้พรีเซนต์เลยอะทำไม่ได้ว่ะทำไมทำไม่ได้ก็เพราะว่ามันไม่ให้เอไอทำมาแล้วมันไม่เข้าใจในเรื่องนั้นจริงๆไง ใช่ไหมคนเราเนี่ยพอมันมีความที่จะต้องพึ่งพาอะไรสักอย่างมากๆเข้าแล้วเนี่ยมันจะทำให้ขาดสิ่งนั้นไปนิดเดียวเนี่ยมันอยู่ไม่ได้นะครับเราอะต้องอยู่ให้ได้ด้วยการขาดไอ้ของพวกนี้นี่แหละนะครับส่วนผู้ใหญ่เองก็เหมือนกันนะครับเวลาเจอเด็กพวกนี้เราก็ต้องอ่าเอาให้ทันเหมือนกันแน่นอนว่ามันหมดยุคของการที่ต้องพยายามเต็มที่ไปหมดแล้วนะครับเราต้องอะลุ้มอล่วยบ้างบางทีเนี่ยถ้าเราอยู่ใน work ethic ที่บอกว่าคุณต้องทำงานเยอะๆ ต้องอยู่ตั้งแต่เช้ายันเย็นต้องขยันมาหางานเพิ่มมันถึงจะโอเคไม่ได้แล้วครับถ้าเด็กเขาทำงานดีผลงานดีคุณต้องปล่อยเขาไปแล้วต้องบอกโอ้ผ่านแล้วนะครับอืมอายุ21เข้ามาดูเลยวันนี้นะครับเด็กจบใหม่เนี่ยก็เริ่มมีปัญหาพวกนี้เหมือนกันนะคุณมิสคิตตี้บอกว่า my niece and nephew still acts like teenagers it doesn't matter some people are doing that because you are taking care of them too much while US teens seems more mature than Thai people in their 20s, what factors contribute to these differences in maturity? Obviously, the way that you raise them. If you raise them in the way that you support them all the time, that is why they're different than the normal US teens. If their parents, provide them with shelters, with money, they whatever they ask for, they get instant gratitude from the parents. Well, that's going to make them a lot more difference, right? A lot of Thais still live with their parents. That's the reason. That's the main reason. One of the things that I notice when I get to the United States is a lot of Thais, they are brilliant, but they're a lot of them are not that mature at all. Compared to all the US grads, they're fully mature. They know they're like adult because they've been working for a long time. They know the real life, what it feels like, what obstacle should they be seeing,
they've been through a tough road before. But Thais, they've never been through tough road before. They encounter a tiny bit of obstacle. Their parents will come in. Oh, I know how to deal with these things. I'll do it for you. This is the way you should be doing. That is the wrong way to raise your own children, my friend. You need to let your child suffer through certain obstacle, have them know how to make decision, and have them experience the consequence of the decision they made. If you are able to have them know and feel the consequence, then they will know how important their decision making will be. If they're able to make their own decision and know the consequences, they'll be a lot more cautious about what they're going to do. And this is the main reason. All right. So if you want people to have good life, or, well, you have to think about it this way. You cannot be their parents forever. You cannot be with them forever. There will be a time when they will have to leave your shelter, your house, your home, your humble abode, right? When you see that, your job as a parent is to make sure they're equipped with the knowledge, the experience, and everything they need to encounter the obstacle in the real world. That's what the parent should be doing, not to do the things for them, not to predict, to tell them what to do. That's not the good way of parenting. Right? That would be my guess. That would be my answer to you. I hope this helped. นั่นแหละเราก็ตอบบ้างเนาะอายุ23รู้เหมือนเด็กตลอดเวลามันก็จะมีคนแบบนี้เหมือนกันนะครับโอเคเรามาเริ่มกันถึงเรื่องของว่าไอ้ quarter life crisis เนี่ยเมื่อกี้เราบอกไปแล้วว่ามันเป็นวิกฤตที่เกิดในช่วงประมาณอายุ20กว่านะครับเราก็มาดูว่าทำไมมันเกิดขึ้นได้ทุกอย่างเวลาเป็นปัญหาเนี่ยผมจะเริ่มจากสาเหตุของมันก่อนนะครับทำไมถึงเกิดขึ้นได้ข้อแรกนะครับความกดดันในเรื่องเกี่ยวข้องกับอาชีพ career pressure นะครับคือบางทีเราต้องเลือกว่าเราจะอยากทำงานอะไรมันจะทำให้เราไปสู่เป้าหมายได้อันที่2เมื่อกี้เราบอกไปแล้วเรื่องของ relationships นะครับความสัมพันธ์ที่เราอยากจะสร้างนะครับมันจะเริ่มมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับความโรแมนติกนะครับความสัมพันธ์ทางด้านของสังคมนะคนรอบข้างมีความเกี่ยวข้องเรื่องของการเงินตอนนี้ก็เริ่มมารู้สึกแล้วตอนเด็กๆไม่รู้สึกหรอกพ่อแม่จ่ายตังค์ให้ซื้อโน่นซื้อนี่ให้แต่ตอนนี้มันจะเริ่มเป็นวัยที่แบบเฮ้ยฉันจะต้องทำงานหาตังค์เองแล้วว่ะว่ะต้องทำงานหาตังค์เองแล้วอะไรเงี้ยนะฮะก็จะเริ่มมีความรู้สึกเงินยังไม่มีนะแต่แน่นอนว่ายกเป็นบางคนพ่อแม่รวยใช่ไหมอยากใช้อะไรใช้ไปอยากจะขับเบนเล่เอาตังค์ไปให้ใช้เลยใส่เสื้อแบรนด์เนมตังค์ไปให้ใช้แล้วเดี๋ยวนี้คุณจะเห็นแบบผมเห็นวัยรุ่นบางคนมองหน้าแล้วแบบไอ้นี่แต่งตัวแบบราคาเป็นล้านเลยเหรอวะนาฬิกาเสื้อผ้าคือถ้าเราเป็นมันนี่เราไม่มีทางแน่นอนแล้วบอกได้เลยว่ามันไม่ได้หามาเองพ่อแม่มันให้นะฮะนั้นไอ้คนพวกนี้โอเคคุณอาจจะไม่เจอเรื่องของวิกฤตทางด้านของการเงินนะ financial insecurity จะไม่มีนะครับอีกอย่างหนึ่งอย่างที่เมื่อกี้ผมบอกคือความที่ตัวเองต้องการค้นหาตัวเองนะครับหรือเราเรียกว่าเป็น identity crisis นะครับคุณมีต้องการทำยังไงได้ให้รู้สึกตัวเองสร้างตัวเองในแบบที่เราต้องการเป็นขึ้นมาให้ได้นะฮะค้นหาตัวเองอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นมีเรื่องของอาชีพว่าเราจะทำอะไรดีนะเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของการเงินเรื่องของการสร้างตัวตนของตัวเองขึ้นมาไอ้4อย่างนี้เนี่ยมันเป็นเหตุผลหลักๆเลยนะฮะของ quarter quarter life crisis นะครับนี่เป็นเหตุผลหลักๆของคุณเลยนะฮะที่จะต้องเจอแล้วอาการยังไงที่มันบอกว่าคุณกำลังเจอ crisis ตรงนี้นะครับแน่นอนถ้าเกิดว่าคนที่อยู่ในเหตุการณ์คุณอาจจะรู้เลยว่ามันมีความรู้สึกไม่มั่นคงเหลือเกินว่าเฮ้ยนี่ฉันโตมาอายุ20กว่าแล้วเพื่อนมันเริ่มหางานกันแล้วเพื่อนมันรู้แล้วว่ามันต้องเรียนอะไรทำไมฉันยังไม่รู้เลยวะนี่เรียนมาครึ่งชีวิตเข้ามาอยู่ในมหาวิทยาลัยไปครึ่งทางแล้วไม่แน่ใจว่าไอ้ที่เรียนมันนั้นถูกหรือเปล่าแต่ตอนนั้นเราเรียนตามเพื่อนเรียนตามพ่อแม่มาพ่อแม่บอกว่าเราเก่งเลขก็เรียนวิศวะสิอะไรเงี้ยหรือเพื่อนบางคนก็บอกก็ไปเรียนคณะนั้นคณะนี้เรียนนิเทศสิอะไรเงี้ยเราเรียนตามๆกันมาไม่รู้เราชอบจริงหรือเปล่านะฮะ
เนี่ยแล้วพอมาอยู่ในช่วงวัยนี้นะแล้วมันมีปัญหาเนี่ยสิ่งที่เกิดปัญหาขึ้นมาก็เอาแล้วอารมณ์แปรปรวนไม่แน่ไม่นอนแล้วเฮ้ยอารมณ์มันชักจะมาหงุดหงิดง่ายมันไม่แน่มันเอ๊ะยังไงกันแน่มันหงุดหงิดอยู่ในหัวนะครับทั้งวิตกกังวลทั้งซึมเศร้าอะไรพวกเนี้ยก็จะมาวัยเนี้ยเยอะนะครับคุณจะสังเกตวัยช่วงเนี้ยเริ่มมีปัญหาเรื่องซึมเศร้าเรื่องวิตกกังวลบางคน panic ขึ้นมาก็ช่วงนี้เยอะนะครับแล้วก็บางคนจะรู้สึกว่าแบบชีวิตมันไม่เป็นเหมือนอย่างที่คิดว่ะ ทำไมเราบางคนแบบทำได้แบบนี้แล้วมันไม่เป็นอย่างที่เราตั้งเป้าความหมายที่เราอยากจะให้มันเป็นมันไม่เป็นไปตามนั้นน่ะนะครับสมมุติว่าเราบางคนเรียนจบมาเรียนเก่งด้วยได้เกียรตินิยมอันดับ1นะครับแต่ทำไมมันหางานไม่ได้วะหรือได้งานมันก็ไม่ได้ดีอย่างที่คิดหรือเข้าไปทำงานแล้วก็ไม่รู้สึกว่าเราเป็นที่1อีกแล้วอะนะครับมันไม่เหมือนตอนเราอยู่มหาวิทยาลัยอะนะครับ หรือบางทีเราก็บอกว่าเฮ้ยตอนเนี้ยงานเราก็ดีรูปร่างหน้าตาก็ดีตอนเรียนก็ดีทุกอย่างดีหมดแต่ทำไมมันหาแฟนดีๆไม่ได้วะทำไมอะนะครับจริงๆพวกนี้มันมีเหตุผลนะการที่คุณได้ทุกอย่างมาในชีวิตอย่างง่ายดายเช่นได้เงินมาง่ายๆมีครอบครัวซัปพอร์ตดีครอบครัวบ้านรวยนะครับเรียนเก่งหน้าตาดีร้องเพลงได้เล่นเปียโนเก่งทุกอย่างดีหมด มันเวลาจะไปหาอะไรก็จะมีการตั้งเป้าในหัวว่าฉันจะต้องดีเสมอฉันจะต้องได้เสมอแต่ว่าคนที่เขาอยู่ในความสัมพันธ์เขาไม่คิดว่าคุณเป็นคนแบบนั้นยกเว้นว่าเขาจะเป็นเหาฉลามเข้ามาเกาะคุณกินอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับไม่ว่าคุณทำยังไงก็สลัดเขาไม่หลุดเขาก็อยากจะอยู่กับคุณเพราะว่าคุณมีตังค์มีบางคนไม่ได้มีตังค์แต่ว่ามันเอาไว้โชว์ได้อุ๊ยคนนี้มันหน้าตาดีว่ะไม่รวยไม่สนใจขอให้รูปร่างมันดีไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยเกาะมันเกินเกาะเลยนะครับ หรือถ้าเป็นฝรั่งเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นพวก gold digger พวกขุดทองนะครับก็จะเป็นเขาจะไปดูแล้วคันไหนขับรถหรูเราต้องเข้าไปคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะมีพวกนี้นะงั้นอาการอันที่2ก็คือการที่คุณรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เราได้มาที่เราอยากจะให้มันเป็นมันไม่เป็นไปตามที่หวังนะครับบางคนก็รู้สึกโดดเดี่ยวเหงานะ รู้สึกว่าความต้องการของเรากับความรู้สึกของเรามันไม่ตรงกับไอ้คนที่อยู่รอบข้างเรามันคุยกับใครก็ไม่ได้อะทั้งๆที่แต่ก่อนเคยคุยกับเพื่อนได้วัยนี้ก็รู้สึกแบบบางคนนะคุยไม่ได้ว่ะมันเหงามันเหงาแต่มันไม่เหงาอะเอางี้ไหมเคยรู้สึกความรู้สึกประหลาดๆไหมมีเพื่อนแต่เหมือนไม่มีเพื่อนนั่งคุยกับเพื่อนแต่เหมือนนั่งคุยอยู่คนเดียวเหมือนกูเข้าใจกูตัวกูอยู่คนเดียวมีโลกของตัวเองอยู่คนเดียวพ่อแม่ก็ไม่เข้าใจเพื่อนก็ไม่เข้าใจไอ้เพื่อนสนิทก็ยิ่งแล้วใหญ่มันพูดอะไรก็ไม่รู้แล้วมันไม่เข้าหูเรา เหมือนเราโดดเดี่ยวอะหาที่พึ่งทางใจไม่ได้อะไอ้บางคนก็จะมีอาการแบบนี้ออกมานะครับบางคนทำให้ตัดสินใจไม่ได้ด้วยซ้ำไปจะตัดสินใจทางนี้ก็กลัวเดี๋ยวมันเป็นอย่างงั้นเดี๋ยวไม่ได้อย่างงี้แล้วทำไปทำมาบางคนเบิร์นเอาต์ไปเลยนะครับหมดไฟในสิ่งที่ทำอยู่อะไม่รู้ว่าทำอะไรแต่มันหมดไฟแล้วอะเรียนก็แบบหมดไฟไม่รู้จะมาถูกทางหรือเปล่าบางคนทำงานไปแล้วเฮ้ยเหนื่อยทำไม่ได้สักทีหมดไฟตั้งใจทำแล้วทำไมมันเหนื่อยขนาดนี้ทำไมไม่ได้อย่างที่คิด เนี่ยไอ้พวกเนี้ยคืออาการของช่วง quarter life crisis เลยอะมีแบบมากมายมหาศาลเท่าที่คุณคิดแต่คุณจะบางคนจะ relate กับไอ้อาการที่ผมบอกไปได้นะว่ะมันนะมันมีแบบนี้เหมือนกันนะครับอืมแล้วปัญหาพวกนี้เนี่ยนะบอกไว้ก่อนว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปครับถ้าคุณยังอยู่ในวัยเนี้ยฟังแล้วมันหดหู่เหลือเกินทำไมฉันต้องเจออะไรเยอะแยะขนาดนี้อย่าลืมอายุคุณ20บวกเนี่ยนะครับ มันเป็นวัยที่เราต้องเจอเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว แต่ว่าอย่างที่ผมเคยเล่าไว้เสมอปัญหาทุกอย่างเนี่ยมันจะมาในวัยที่เหมาะสมมันมาในช่วงเวลาที่คุณสามารถแก้มันได้คุณแค่ต้องแก้มันเท่านั้นเองนะครับแล้วเดี๋ยวผมวันนี้จะมาบอกวิธีในการแก้มันจะแก้ยังไงนะครับให้ผ่านพ้นวิกฤตไอ้พวกนี้ไปได้เร็วขึ้นค้นหาตัวเองได้เร็วขึ้นและดีขึ้นและถูกต้องมากขึ้นในวิธีของผมนะวิธีของคุณจะทำยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน หรือคุณอาจจะไปฟังไลฟ์โคชที่ไหนมาแล้วค่อยทำยังไงอันนั้นก็แล้วแต่ละกันแต่ผมจะบอกวิธีของผมให้คุณฟังแล้วกันว่าผมทำยังไงถึงจะผ่านช่วงวันนั้นมาได้เร็วนะครับแล้วก็ไม่ค่อยได้มีปัญหาอะไรมากมายขนาดที่บางคนเขาแบบโอ้โฮเครียดแบบเครียดจัดนะครับหน้าดำเหมือนผีเข้าเลยอย่างเงี้ยนะครับหรือไม่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันสมัยนั้นยังไม่มีที่หยดแต่เขาก็ดูเหมือนเนี่ยผีชุดดำนะหน้าแบบนั้นเลยนะครับหน้าแบบ
หมองน่ากลัวอะไรเงี้ยเพราะว่าคิดไอ้พวกนี้ไม่ตกนะครับเราก็จะบอกวิธีว่าแล้วผ่านพวกนี้ไปได้ยังไงนะอืม นี่แหละพอมีปัญหาพวกนี้นะจะมีปัญหาต่อเรื่องของอาชีพเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของการพัฒนาตัวเองพวกเนี้ยมันมีผลหมดจากไอ้อารมณ์ต่างๆปัญหาต่างๆที่ประเดประดังเข้ามาแบบมหาศาลแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าเนี่ยคุณอายุ20วันพรุ่งนี้คุณอายุ21คุณอยู่ในช่วงวัย20-30เดี๋ยวอีก10ปีคุณก็ต้องเป็นวัย30-40มันจะมีเรื่องอีกอันหนึ่งเข้ามาเกี่ยวข้องกันไอ้ช่วงวัยนี้นี่แหละถ้าคุณคิดไปคิดมาในหัวเนี่ย มันจะสามารถทำให้คุณผ่านไอ้ช่วงวัยนี้มันได้เองผ่านเองโดยที่เฮ้ยเราไม่ได้อายุนิ่งอยู่ตรงนี้ตลอดเวลาความคิดเรามันไม่ได้มีแบบอย่างนี้ตลอดเวลาเมื่อคุณอายุเพิ่มขึ้นประสบการณ์ต่างๆเพิ่มขึ้นความคิดก็ตกตะกอนเพิ่มขึ้นยังไงก็จะผ่านไปได้ดังนั้นก่อนที่คุณจะคิดว่าคุณไม่มีทางจะผ่านปัญหาพวกนี้ไปได้นะคุณคิดไว้อย่างหนึ่งยังไงคุณก็จะผ่านมันไปได้อยู่แล้วเหมือนเรารู้เฉลยอะยังไงคุณก็จะผ่านตรงนี้ไปได้อยู่แล้วนะครับเพราะคุณคิดได้อย่างเงี้ยบางทีมันปลดล็อกแล้วว่าว่ะ ใช่ไอ้ที่ผู้ใหญ่พูดอะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปมันก็จริงเพราะว่าคุณอย่าลืมนะคุณลองคิดไปในอดีตสิคุณอาจจะเคยมีปัญหาบางอย่างเช่นอ่าไปโรงเรียนแล้วเราลืมเอาหนังสือวิชาที่มันต้องเรียนไปลืมเอาไปตอนนั้นบางคนคิดว่าโอ้โฮมันเป็นเรื่องใหญ่มากเลยว่ะลืมเอาหนังสือมาครูตีแน่นอนเลยแต่บางทีเราย้อนกลับไปก็ไม่มีอะไรนี่หว่าตอนนั้นจริงๆมันก็ผ่านไปเราลืมไปแล้วด้วยซ้ำไปว่าเราเคยลืมเอาวิชาไหนไปโรงเรียนบางคนยังจำไม่ได้เลยแปลว่าอะไรอะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปครับไม่ต้องเครียดกับมันมากนะถ้าคุณในวัยเนี้ยตอนนี้นะคุณย้อนกลับไปสมัยคุณเป็นแบบป5ได้แล้วคุณลืมเอาหนังสือไปโรงเรียนอะคุณจะเครียดเหมือนตอนที่คุณเป็นเด็กป5เปล่าผมว่าคุณไม่ได้เครียดขนาดนั้นหรอกคุณรู้ว่ามันไม่มีอะไรมันไม่ได้สลักสำคัญอะไรกับชีวิตขนาดนั้นบางทีคุณไปแบบมองเสียมันสำคัญเวอร์วังอลังการอะไรเงี้ยนะมันทำให้คุณเครียดเสียเปล่าๆนะครับบางทีเราวางตรงนี้ได้มันก็ผ่านไปได้ง่ายๆนะครับอืมเดี๋ยวลองดูต่อไปมีอะไร ทำบุญด้วยอะไรถึงจะได้ความสามารถในการเดาแบบนี้ทำบุญด้วยความคิดครับถ้าคุณคิดดีๆเนี่ยมันก็จะได้ความสามารถในการเดามานะครับวัย20บวกเลยเดี๋ยวมาลองดูว่าคุณเจอปัญหาอะไรบ้างครับคุณสตางค์นะครับทำบุญเยอะด้วยการสอนผ่านยูทูบและ TikTok ก็แล้วแต่เนาะอายุเท่าไรการเริ่มต้นใหม่ในเรื่องอาชีพถึงเป็นเรื่องที่ช้าไปสำหรับผมเนี่ยนะครับบางคนเขาจะบอกว่าเมื่อไหร่ที่คุณอายุเกิน50ไปแล้วเนี่ยมันเริ่มไม่ได้แล้วนะ แน่นอนว่าผมเคยเล่าไว้แล้วนะครับในช่วงวัยที่คุณเริ่มทำงานใหม่ๆเนี่ยจะเป็นช่วงที่คุณค้นหางานที่มันเหมาะกับตัวเองมากๆแล้วหาประสบการณ์นะครับงานแรกของคุณเนี่ยทางที่ดีเนี่ยคุณควรจะไปเจอหัวหน้าที่เนี๊ยบเหี้ยบโหดแต่มีความยุติธรรมถ้าคุณหาหัวหน้าแบบนี้ได้ในงานแรกของคุณนะมันจะดีมากๆเพราะมันจะทำให้คุณพัฒนาอย่างก้าวกระโดดทีเดียวเลยนะแต่คุณต้องเป็นคนที่อดทนนะครับ อดทนมากๆเลยต้องกล้าต้องสู้ต้องผ่านไปให้ได้เขาจ่าย100คุณทำแบบ200ไปเลยอย่างเงี้ยเอาให้มันเว่อร์ๆไปเลยคุณจะได้อะไรจากงานแรกของคุณมากๆนะครับพอผ่านช่วงวัย30ไปเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่คุณจะต้องเลือกงานที่คุณถนัดเก่งแล้วต้องทำมันแล้วทำไปจนเต็มที่เลยนะครับถ้าคุณจะเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนตรงนี้เพราะถ้าเมื่อไหร่คุณอายุถึงแบบ40แล้วเนี่ยมันจะเริ่มเปลี่ยนยากมากแล้ว นะครับเพราะว่าถ้ามันเปลี่ยนหมายความว่าคุณต้องมาเรียนสกิลเซ็ตใหม่หมดตั้งแต่แรกแล้วคุณจะเรียนทันเด็ก Gen Z ได้เหรอมันยากแล้วนะแต่ว่ามันทำได้มันไม่ได้แปลว่าทำไม่ได้นะครับแล้วถึงอายุ50เนี่ยมันควรจะต้องเป็นวัยที่คุณแบบมือฉมังแล้วว่าไอ้สิ่งที่เราทำมามันเก่งแล้วคุณจะต้องทำอย่างนั้นไปตลอดแล้วคุณจะเปลี่ยนอาชีพตอนอายุ50เนี่ยอ่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้แทบจะไม่ได้แปลว่าเป็นไปไม่ได้เพราะมันก็มีคนทำได้มาแล้วนะครับ เพราะว่าสถานการณ์บีบบังคับอย่างเช่นสมัยที่เป็นอายุก่อน50เนี่ยก็อาจจะเป็นอ่านักบินพอโควิดมาแม่งบินไม่ได้เลยทำไงดีหันไปทำอย่างอื่นดีกว่านะครับก็ต้องยอมเปลี่ยนสายอาชีพตัวเองเปลี่ยนความถนัดตัวเองบางคนอาจจะไปเปิดร้านอาหารไปทำโน่นทำนี่ขายของออนไลน์ก็เนาะไปทำ The Icon อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะเป็นช่วงวิกฤตในช่วงวัยนั้นก็ได้แบบเงินไม่มี หรือบางคนเป็นทำงานประจำอยู่แล้วมันแบบไม่รุ่งโรจน์สักทีอย่างเงี้ยเอ่อทำงานเป็นตำรวจแล้วเงินเดือนขึ้น200-400ต่อปีอะไรอย่างเงี้ยนะครับเงินเดือนคงที่ตลอดมีความมั่นคงตลอดชีวิตนะครับเขาก็เลยแบบว่าไม่ไหวแล้วเราจะต้องไปทำอะไรสักอย่างนะถึงแม้ว่าเราจะอายุเยอะเราก็ต้องเปลี่ยน
ก็เป็นแบบนั้นถ้าสำหรับผมนะผมมองว่าถ้าคุณอายุสัก50เนี่ยไม่ควรจะเปลี่ยนอะไรแล้วนะจริงๆ40ก็ไม่ควรจะเปลี่ยนอะไรเท่าไรแล้วควรจะทำสายเดิมที่คุณทำมานั่นแหละแต่ว่ามันถ้ามันมีความจำเป็นจริงๆก็ทำได้นะครับสอนงานให้ช่วยงานของคนสอนงานต่างกันไหมครับต่างสิครับนะต่างกันอยู่แล้วนะครับถ้าคุณให้ช่วยงานน่ะมันก็จะให้เขาเห็นงานที่คุณทำจริงๆนะครับแต่ว่าคุณต้องสอนให้เป็นด้วยหรือให้งานให้เขาเหมาะสมด้วยถ้าให้งานยากเกินไปก็ทำไม่ได้นะครับแล้วคุณจะอ้างว่านั่นคือการสอนก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะมันยากเกินไปใช่ไหมหรือถ้าง่ายเกินไปก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรอยู่ดีนะครับแต่การที่มายืนมานั่งสอนแล้วไม่ให้เขาทำงานผ่านการทำจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้ก็ไม่ได้ประโยชน์เหมือนกันนะครับมันเหมือนแบบเราพูดให้เขาฟังแล้วเขาไม่เห็นว่ามันเอาไปใช้ทำอะไรถ้าเกิดคนไหนมันฉลาดหน่อยมันทำได้เลยแต่ถ้าเกิดคนไหนที่มันไม่ฉลาดเนี่ย มันก็ทำไม่ได้ แต่คุณต้องรู้ว่าคนทุกคนฉลาดไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับขอบคุณ Heart มีจากพี่แอ๋วด้วยนะครับ แล้วก็คุณจ๋าส่งโรสมาให้นะครับทำไมวันนี้เปลี่ยนมาแนวนี้ ก็อยากเปลี่ยนนะครับผมอยากจะเปลี่ยนในแบบที่ผมอยากจะเปลี่ยนนะครับ เราไม่เคยจำเป็นจะต้องทำตามคนอื่นที่เขาอยากจะคาดหวัง อย่างเช่นบางคนอยากจะให้ผมทำคลิปบางอย่างผมไม่อยากทำก็เรื่องอะไรอะไม่อยากทำอะไรอย่างเงี้ยนะบางอย่างคิดว่านี่สำคัญกับเขาแต่มันไม่สำคัญสำหรับเราเราไม่ต้องทำก็ได้นะครับอืมถูกไหม หรือแบบบางคนเขาจะมาคุยอะไรที่เราไม่ชอบแล้วมันมาอยู่เรื่อยๆถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่สุภาพดีไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรแต่ถ้าเราไม่ชอบเขาเนี่ยมันชีวิตเรานะเขาจะมายุ่งย่ามอะไรในชีวิตถ้าจะให้เขามามีผลต่อชีวิตเราตัดออกจากชีวิตจะดีกว่านะครับนะอย่างที่ผมบอกว่าเรื่องของความสัมพันธ์น่ะถ้าเกิดมันมีความสัมพันธ์ที่ toxic นะครับเราตัดออกจากชีวิตได้นะไม่ต้องเก็บไว้ก็ได้นะ มีปัญหาเรื่องการเล่นมือถือบนโต๊ะนะครับโดนพ่อแม่ดุอืมอันนี้ก็ไม่แปลกใจนะเพราะพ่อแม่บางคนเขาก็เล่นมือถือเหมือนกันนะครับเปิดดูหรือข้อมูลเรื่องงานยังโดนเลยหาวิธีแก้ปัญหาให้หน่อยถ้าเกิดว่าคุณอยู่กับพ่อในวัยอายุเยอะเนี่ยนะครับคุณต้องไม่เล่นได้แค่นั้นเลยนะครับเราเราก็ต้องเจอครึ่งทางอะครับเราต้องไม่เล่นนะครับถูกไหม เราจะไปหามาให้พ่อแม่เขายอมรับสิ่งที่เราทำอะมันไม่ได้อยู่แล้วอะเออบางอย่างไม่ใช่การปรับต้องปรับที่เขานะมันต้องปรับที่เรานะครับแล้วการนั่งบนโต๊ะอาหารเนี่ยมันก็เป็นช่วงเวลาสั้นๆซึ่งแบบคุณควรที่จะให้เกียรติคนที่อยู่บนโต๊ะอาหารคุณที่คุณคุยกับใครก็มานั่งเล่นมือถือแล้วไม่มองหน้าเขาอย่างงี้มันก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยไม่ค่อยดีเนาะใช่ไหมเราควรจะให้ความสำคัญกับคู่สนทนาอยู่ตลอดเวลานะครับอาจจะดูมือถือได้ แต่ก็พยายามเลี่ยงถ้าเกิดว่าโดยทั่วไปถ้าเกิดว่าเราไปเจอคนที่เขาไม่ชอบจริงๆเนี่ยเราก็เลี่ยงไปด้วยเวลาอื่นนะครับเรากินข้าวเสร็จแล้วเก็บจานเรียบร้อยแล้วคุณเล่นมือถือเรื่องของคุณแล้วนะครับตรงนี้อะถ้าเกิดว่าพ่อแม่เขาบอกเฮ้ยทำไมยังเล่นอยู่อีกนะครับเราบอกว่าตรงนี้คือเรื่องเราแล้วเราตอนอยู่บนโต๊ะอาหารเราคุยกับพ่อแม่เราไม่เล่นไม่เล่นคือไม่เล่นแต่ตอนนี้มันออกมานอกโต๊ะอาหารแล้วเราจะเล่นเรื่องของเราแล้วพ่อแม่มายุ่งไม่ได้นะเราต้องมีกำหนดกรอบให้ชัดเจนนะครับเราติด social มากเกินไปก็ไม่ได้ Social นี้หมายถึงหน้าที่การงานอีเมลงานด้วยเพราะคุณลองดูคนสมัยก่อนมันจะมีโทรศัพท์เขาจะรู้ได้ยังไงว่ามีงานก็ต้องไปที่ทำงานเพื่อทำงานถูกไหมต่อมาพอมีโทรศัพท์ก็โดนโทรตามไปทำงานตอนนี้พอมีมือถือเครื่องหนึ่งเดี๋ยวหัวหน้ารายงานมาให้ดูคุณก็ต้องทำเดี๋ยวนั้นแปลว่าอะไรอะคุณทำงานหนักมากขึ้นเปล่า หนักมากขึ้นสมัยก่อนมันแบบโดนทำงานคุณก็ไปทำงานเช้าเย็นก็กลับเรียบร้อยกลับมาบ้านก็ไม่ต้องทำแล้วอะแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ได้แล้วอะคือหัวหน้าส่งอะไรมาคุณก็ต้องทำแล้วอะถูกไหมครับมันก็แบบอย่างงี้มันตลอดเวลาใช่ไหมครับแล้วจริงๆต่างประเทศเนี่ยเขาก็เริ่มเห็นความสำคัญของเรื่องนี้นะครับอย่างเช่นฝรั่งเศสผมเคยเล่าให้คุณฟังแล้วใช่ไหมถ้าเกิดว่าใครเนี่ยสั่งงานไม่ว่าจะเป็นอีเมลนะครับส่งอีเมลมาเรื่องงานนอกเวลาคนนั้นน่ะผิดกฎหมายด้วยนะ จะมาอ้างว่าเฮ้ยส่งไปแล้วเดี๋ยวให้เขาตอบเมื่อไหร่ก็ได้ไม่ได้เพราะว่าคนเนี่ยเขารู้แล้วครับว่าคุณส่งเนี่ยแปลว่าคุณต้องการให้เขาทำงานตอนช่วงนั้นคุณจะมีความหวังลึกๆว่าเขาจะมาอ่านมีความหวังลึกๆว่ามาอ่านแล้วเดี๋ยวก็ต้องทำนะครับดังนั้นเนี่ยเขาก็จะไม่ให้มีการส่งเลยเพราะถ้าเกิดใครส่งแล้วโดนจับได้นะครับเขาฟ้องแล้วก็จะเป็นไงฟ้องเสร็จปุ๊บก็เรียบร้อยโดนผิดกฎหมายเลยทันทีนะครับอืม นั่นแหละ
คุณลูกช้างบอกหนังสือ Health Talk กับดรแทนมีเรื่องราวความพยายามในการเรียนจนประสบผลสำเร็จน้องๆน่าจะเรียนรู้เป็นแบบอย่างโชว์ปกหนังสือสักนิด